1 ทุ่ม 10 นาทีอัปเดตไต้ฝุ่นโคอินุอยู่ทะเลจีนใต้ความแรง175กิโลเมตรต่อชั่วโมงทิศทางมุ่งหน้าไปเวียดนามลาวไทยคาดขึ้นฝั่งเวียดนามประมาณวันพฤหัสหรือไม่ก็ตายกลางทะเลถ้ารอดมาได้ก็ข้ามเขาเข้าไทยยากไม่กระทบไทยโดยตรงที่น่าจับตาคือ97Wกำลังรวมพลังส่วนพายุ98Wหายไปแล้วมี15Wขึ้นมาแทนดูส่งทวีความรุนแรงเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นมุ่งหน้าญี่ปุ่นไม่มาไทยติดตามสถานการณ์แบบนี้อย่างใกล้ชิดได้ที่ซูเปอร์โอเพ่นแชทเตือนภัยพิบัติอุบลราชธานีตาม QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้สวัสดีครับ